ในวัยขวบปีแรกขึ้นไปลูกๆจำเป็นต้องได้รับสารอาหารเหมือนผู้ใหญ่ที่หลากหลายได้มากขึ้นแล้วคุณแม่ลองปรับเมนูอาหารให้ลูกน้อยได้รับสารอาหารครบทุกหมู่ดูนะคะวันนี้มีเมนูลาบหมูมาเป็นตัวเลือกให้คุณแม่ลองทำให้ลูกๆกันดูค่ะวิธีทำเริ่มจากนำหมูสับกับตับมารวนให้เข้ากันปิดไฟปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวใส่น้ำมะนาวข้าวคั่วและคนให้เข้ากันใส่ถั่วฝักยาวต้มสุกและต้นหอมซอยคนให้เข้ากันอีกครั้งก็เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ